สวัสดีครับทุกคนผมโอจากช่อง Test It Out นะครับผมก็วันนี้นะครับจะเอาตัวโทรศัพท์ที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะครับผมก็คือSamsung Galaxy S21 Ultra นะครับผมเอามารีวิวคร่าวๆให้ฟังให้ทราบกันนะครับผมโดยที่เป็นการใช้งานจริงของผมเองในระยะเวลาประมาณ สัปดาห์นิดๆครับผมโดยที่เครื่องที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นสี Phantom Silver นะครับผมแล้วก็สเปคคร่าวๆก็จะเป็น ROM 256 GB แล้วก็ RAM นะครับผมจะอยู่ที่12 GB ครับผมก็เดี๋ยวขอเริ่มในส่วนของหน้าจอของ Samsung Galaxy S21 Ultra ก่อนนะครับผมขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วแล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ 1440คูณ3200 พิกเซลนะครับก็ถ้าคิดเป็น PPI ก็จะอยู่ที่ประมาณ 515 ppi ซึ่งถือว่าเยอะมากครับผมแล้วก็ในส่วนของหน้าจอดังกล่าวเป็นหน้าจอ OLED ที่ให้สีตรงแล้วก็ดำสนิทรวมไปถึงหน้าจอรุ่นใหม่นี้นะครับผมยังเป็นหน้าจอที่สามารถดันความสว่างได้สูงสุดที่ 1,500 นิตส์นอกเหนือจากเรื่องของความสว่างนะครับอัตราสัมผัสหน้าจอหรือว่า refresh rate ของมือถือรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 120 Hz ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถที่จะใช้ได้กับหน้าจอ 2K โดยที่ไม่ต้องปรับลด resolution ให้มันลงมาเหลือ 1080p เหมือนรุ่นก่อนๆของทาง Samsung นะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะใช้ได้ผ่านฟังก์ชัน Adaptive Motion Smoothness นะครับผมข้อดีของฟังก์ชัน Adaptive Motion Smoothness ของรุ่น Ultra นะครับก็คือว่ามันสามารถที่จะปรับอัตราสัมผัสหน้าจอของตัวเครื่องให้สามารถลงไปต่ำสุดอยู่ที่10 Hz ได้ขึ้นอยู่กับการใช้งานณเวลานั้นๆนะครับซึ่งในส่วนนี้มันก็จะช่วยให้หน้าจอของเราครับมีความประหยัดไฟมากขึ้นกลับมาที่เรื่องของความสว่างของหน้าจอที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันสามารถที่จะทำได้ที่ 1,500 นิตส์นะครับผมความเทพของหน้าจอไม่ได้มีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับมันยังมีในส่วนของเรื่องประสิทธิภาพของหน้าจอที่มีการทดสอบแล้วก็ที่ทางผมได้ใช้งานจริงๆผ่านระยะเวลา 1-2 สัปดาห์มานี้ก็คือให้ผลลัพธ์ที่สอดคล้องไปกับตัวเลข 1,500 นิตส์จริงๆซึ่งก็คือว่าหน้าจอมันสว่างมากขึ้นครับผมหรือก็หมายถึงว่ามันคือสเปคที่ดีขึ้นเทพขึ้นแต่ว่ากินไฟน้อยลงบริหารจัดการพลังงานได้ดีขึ้นครับผมต่อมานะครับผมจะขอพูดเรื่องของแบตเตอรี่ไลฟ์นะครับก็ด้วยความที่ขนาดของแบตเตอรี่ของรุ่นนี้มีความจุไฟนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์อวซึ่งเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆที่ทาง Samsung จัดเต็มเรื่องของขนาดแบตเตอรี่มาให้มากมายแบบนี้ครับผมก็ทางผมนะครับผมจัดเต็มทุกอย่างก็คือเปิดสุดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดหน้าจอที่เปิด WQHD+ ตลอดเวลาแล้วก็ในส่วนของเรื่องฟังก์ชัน Adaptive Motion Smoothness นั้นก็ใช้ตลอดเวลามีการเปิด 5G ค้างไว้ตลอดเวลาเช่นกันนะครับผมก็ค่า SOC หรือว่า Screen on Time ที่ได้ครับผมอยู่ที่เฉลี่ยประมาณวันละ4ชั่วโมงก็ผลที่ได้ก็อาจจะไม่ได้เยอะหรือว่าเทียบเท่ากับยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆที่เขามีการเทสหน้าจออย่างเดียวทั้งวันนะครับผมในส่วนของไซเคิลของการชาร์จของผมก็จะชาร์จก่อนนอนให้ได้มากที่สุดหรืออยู่ที่ประมาณ 90% ครับผมแล้วก็นอนตื่นมาก็ประมาณ7โมงครับผมแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานแบตก็จะลดลงเฉลี่ยประมาณ 3-4% จากการสแตนบายทิ้งไว้ข้ามคืนเฉยๆนะครับผมซึ่งส่วนตัวคิดว่ามันโอเคมากๆแล้วก็ก่อนออกไปทำงานก็คือปล่อยชาร์จทำธุระส่วนตัวนู่นนั่นให้เต็ม 100% ครับผมก็การใช้งานระหว่างวันส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่โซเชียลมีเดียแล้วก็การฟังเพลงผ่าน YouTube Music ก็พอพูดในส่วนของเรื่องของแบตเตอรี่แล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของ Gaming Performance แล้วก็สปีกเกอร์ของตัวเครื่องนะครับด้วยความที่สเปคของ Samsung Galaxy S21 Ultra นั้นมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos 2100 หรือก็คือตัวท็อปล่าสุดของทางฝั่ง Samsung เองณปัจจุบันนะครับผมก็ถือว่าทำงานได้โอเคขึ้นมากๆถ้าเทียบกับรุ่นเก่าที่ผมเคยใช้ก็คือรุ่น Note 9ครับจากการเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมที่กินสเปคเยอะๆเช่น Alphard 9หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Genshin Impact เองก็ดีนั้นถือว่าทำงานออกมาได้โอเคขึ้นมากๆครับผมก็ขอเริ่มในส่วนของตัวเกมเอาผ่าน9ก่อนนะครับโดยถ้าเครื่องสามารถเล่นเกมนี้ได้โดยที่ไม่กระตุกครับผมจริงๆแล้วตัวสเปคของมันก็น่าจะสามารถที่จะรองรับกับทุกเกมที่อยู่ในท้องตลาดณปัจจุบันได้อย่างสบายๆครับผม
ก็ถ้าดูจาก performance ก็จะพบว่าตัวเกมไม่ได้มีกระตุกหรือว่ามีอาการผิดปกติใดๆระหว่างเล่นแม้ว่าเราจะปรับกราฟิกขึ้นสุดแล้วก็ตามทีครับอีกเกมที่จะนำมาทดสอบให้ดูก็อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับผมก็คือเกมมหาชนในปัจจุบันนะครับที่แบบทุกเครื่องต้องทดสอบทุกคนต้องได้ลองเล่นนะครับผมก็คือเกม Genshin Impact นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่มีกราฟิกที่สวยงามมากๆนะครับผมโดยเวลาที่ผมเล่นปกติทั่วไปจะไม่ได้ปรับเซตติ้งให้เป็น Highest ทุกอย่างนะครับผมจะปรับเป็น Medium แต่ว่าสิ่งที่จะปรับให้มันสูงสุดก็คือ FPS นะครับจะปรับเป็น 60 นะครับผมก็มาลองดูครับว่าจากการปรับดังกล่าวแล้วเวลาเล่นนะครับผมตัวเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของสปีกเกอร์ของตัวเครื่องนะครับผมเสียงนั้นก็สำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้ก็ไม่ได้ถือว่าไม่ดังไม่เบาครับผมก็พอจะมีเบสให้รู้สึกตึบตับนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆเวลาฟังผ่านลำโพงของตัวเครื่องนะครับก็ถ้าพูดตรงๆก็ถ้าเทียบกับของ ASUS รุ่น ROG 2หรือไม่ก็ตัวใหม่ของเขาที่เป็น ROG 3นั้นยังสู้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ ASUS เขา specialize ทางด้านของลำโพงของตัวเครื่องแล้วเขาทำมาได้ดีจริงๆเสียงดังฟังชัดก็อันนี้ยังด้อยกว่านะครับก็ลองฟังกันดูครับผมว่าเสียงของลำโพงของเครื่องนี้ออกมาจะเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของเรื่อง Connection ที่ทาง Samsung Galaxy S21 Ultra มีมาให้นั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 5G 4G หรือว่า Wi-Fi 6 ก็ให้ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดสอบมาค่อนข้างโอเคเลยครับผมโดยที่ทางผมได้ทำการทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน Speed Test ก็จะพบว่าตัวเครื่องนั้นรับสัญญาณและทำความเร็วได้ค่อนข้างโอเคครับโดยผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นตามรูปภาพนี้นะครับผมความเร็วของ 5G ในส่วนของการดาวน์โหลดนั้นจะอยู่ที่615 Mbps per sec นะครับผมแล้วก็อัปโหลดจะอยู่ที่99.6 Mbps per sec ส่วนของ 4G LTE นะครับผมดาวน์โหลดจะอยู่ที่115 Mbps per sec แล้วก็อัปโหลดอยู่ที่51.8 Mbps per sec นะครับสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของการใช้งาน Wi-Fi นะครับผมผลที่ได้ในส่วนของการดาวน์โหลดจะอยู่ที่284 Mbps per sec แล้วก็อัปโหลดจะอยู่ที่133 Mbps per sec นะครับผมซึ่งโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมในส่วนของเรื่องการควบคุมความร้อนระหว่างการใช้งานนะครับผมก็ตั้งแต่ใช้งานมา1สัปดาห์ก็ต้องแจ้งตามตรงว่าเจอปัญหาใหญ่ๆ1ครั้งก็คือการที่แอปพลิเคชันนะครับผมปิดตัวเองเนื่องจากความร้อนของเครื่องครับผมรวมถึงการลดความเร็วของ CPU ลงมาต่ำมากๆเวลาที่เครื่องร้อนนะครับผมก็จะทำให้หงุดหงิดเล็กน้อยเพราะต้องรอให้เครื่องเย็นสักพักก่อนที่ความเร็วมันจะกลับมาปกติจนตอนที่พบปัญหาก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าประเด็นลักษณะนี้มีใครที่ไหนพบเจอบ้างหรือเปล่าก็พบว่า user ทางฝั่ง EU ครับผมทางฝั่งโซนยุโรปที่ทาง Samsung ตัดสินใจขายชิปเซ็ต Exynos 2100 เหมือนกันกับของเราก็พบปัญหาเช่นเดียวกันครับผมซึ่งถ้าเทียบผลทดสอบของยูทูบเบอร์ของทางอเมริกาที่เขามีการเปรียบเทียบสเปคระหว่าง Exynos 2100 กับ Snapdragon 888 นั้นก็จะพบว่าการจัดการความร้อนของทาง Snapdragon จะยังทำได้ดีกว่า Exynos นะครับโดยปัญหาที่ผมพบเจอหลักๆก็คือการจัดการความร้อนเวลาการใช้งานวิดีโอคอลครับผมเครื่องจะร้อนไวแล้วก็ร้อนมากๆเวลาที่วิดีโอคอลไม่ว่าจะเป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Line Google Duo หรือแม้แต่ Zoom ที่ใช้ประชุมเวลาทำงานนะครับซึ่งวิธีการแก้ไขของผมก็คือการเปิด Power Saving Mode ขึ้นมาทุกครั้งก่อนที่จะใช้งานฟังก์ชันวิดีโอคอลเพื่อลดการทำงานของ CPU ลงนะครับผมโดยที่ Power Saving Mode ของSamsung รุ่นนี้ครับผมจะมีการปรับ
ลดค่า CPU ลงเหลือ 70% ก็พอที่จะช่วยได้ประมาณหนึ่งครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องร้อนจนเกินไประหว่างการใช้วิดีโอคอลนะครับจนตอนนี้นะครับผมทาง Samsung ของทางบ้านเราครับได้มีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ออกมาแล้ว2ครั้งก็คือรอบแรกก็คือแพทช์เดือนมกราคมแล้วก็ล่าสุดเมื่อประมาณวันที่5ที่ผ่านมาก็จะเป็นแพทช์รอบเดือนกุมภาพันธ์นะครับหลังจากที่ทางผมได้มีการอัปเดตทั้ง2รอบครับผมก็พบว่าการจัดการความร้อนทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่มันก็ยังไม่ได้แบบสมบูรณ์เหมือนกับเครื่องรุ่นก่อนหน้านี้ที่แบบมันไม่ได้ร้อนขนาดนี้ครับผมก็ต้องรอดูว่าในอนาคตทาง Samsung จะออกแพทช์ใหม่เพื่อมาแก้ไขปัญหานี้โดยเฉพาะหรือไม่แล้วก็ออกมาช่วงไหนครับพาร์ทต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรูปภาพแล้วก็กล้องของ Samsung Galaxy S21 Ultra เครื่องนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับอาจจะยังไม่ได้มีรูปภาพที่ถ่ายจริงๆหรือว่าวิดีโอออกมาให้ดูแบบเยอะแยะมากมายนะครับผมและสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยของ S21 Ultra นั้นก็คือในส่วนของการถ่ายภาพครับผมโดยเฉพาะฟังก์ชัน Single Take แล้วก็โหมดมาโครที่ทำมาได้ดีมากๆครับขอเริ่มจากการใช้งานของ Single Take นะครับผม Single Take ช่วยให้การถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ไม่ทำให้พลาดโมเมนต์ใดโมเมนต์หนึ่งเลยครับผมเพราะว่าปกติครับเวลาที่เราต้องการที่จะถ่ายเจ้าหมาเจ้าแมวหรือว่าน้องๆของเรานะครับผมน้องๆเขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งๆให้ถ่ายถูกไหมครับโหมดนี้จะสามารถกดปุ่มเพียงแค่ปุ่มเดียวแล้วก็ตั้งกล้องให้ AI ทำงานแล้วก็ช่วยเลือกภาพรวมถึงการตกแต่งภาพให้เราได้เลยภาพที่ได้ก็ถือว่าน่าพอใจเลยแหละครับก็ลองดูตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับผมอีกส่วนนะครับที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือโหมดมาโครครับผมรอบนี้ทาง Samsung ได้นำโหมด Focus Enhancer เข้ามาช่วยให้ AI สามารถวิเคราะห์ได้แล้วก็เวลาที่เราต้องการถ่ายภาพมาโครก็คือว่าหากเราตั้งกล้องเข้าไปใกล้ๆในโหมดโฟโต้ปกติครับผมใกล้ๆกับวัตถุที่เราต้องการที่จะถ่ายโหมดดังกล่าวจะถูกใช้งานอัตโนมัติมันจะขึ้นเป็นตัวไอคอนเล็กๆทางซ้ายล่างของหน้าจอนะครับผมก็ส่งผลให้ภาพที่ได้ออกมานั้นจะสามารถถ่ายได้ระยะที่ใกล้กว่ากล้องรุ่นอื่นๆในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ Space Zoom นะครับที่มีการพัฒนาขึ้นจาก S20 Ultra ขึ้นมาอย่างต้องพูดว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมต้องบอกว่าระยะการซูมที่100 เท่าของรุ่น S21 Ultra นะครับคือทำได้ดีมากขึ้นเยอะมากๆภาพที่ได้ชัดขึ้นเมื่อเทียบกับ S20 Ultra นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ AI เข้ามาช่วยจับภาพทำให้ภาพนิ่งก่อนที่เราจะกดถ่ายในระยะซูมที่100 เท่านะครับผมส่งผลให้การถ่ายรูปในระยะนี้ทำได้ง่ายขึ้นครับก็ลองดูตัวอย่างภาพคร่าวๆเทียบทั้งช่วงระยะเวลากลางวันแล้วก็กลางคืนที่แบบมืดสนิทนะครับก็ขอจบรีวิวสั้นๆรอบแรกเท่านี้นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานี้แล้วก็หวังว่าจะพอเป็นข้อมูลให้ท่านที่กำลังตัดสินใจที่จะมาเล่นรุ่นนี้อยู่พอจะได้ข้อมูลเพื่อเอาไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้นะครับผมหากมีอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบนะครับก็สามารถที่จะแนะนำทางผมได้เลยผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปลักษณะนี้ก็รบกวนอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางผมนะครับขอบคุณมากครับผม